คุณเคยสังเกตไหมในสังคมเราคนที่พูดเสียงดังที่สุดหรือโม้เก่งที่สุดมักจะเป็นคนที่ดูปลอมส่วนคนที่นั่งเงียบๆฟังเยอะๆยิ้มมุมปากนิดๆคนพวกนี้แหละครับคือของจริงเราถูกสอนมาผิดๆว่าต้องกล้าแสดงออกแต่ความจริงข้อหนึ่งที่โรงเรียนลืมสอนคือในป่าใหญ่เหยื่อที่ส่งเสียงดังคือเหยื่อที่ถูกกินก่อนเสมอการเปิดเผยเรื่องส่วนตัวไม่ต่างอะไรกับการบอกให้ศัตรูเห็นจุดอ่อนจำไว้นะครับพยักล่าเหยื่อด้วยย่างก้าวที่เงียบกริบมีแต่หมาเท่านั้นที่เห่าก่อนกัด